มาฟังคำเตือนอีกรอบหนึ่งจากท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนในหลายพื้นที่อาจจะต้องเจอกับพายุฤดูร้อนเรียกได้ว่าเป็นระลอก3ในรอบปีนี้ติดตามรายละเอียดกับคุณวาทินีนนทิจารมีรายงานสดเข้ามาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเชิญค่ะเชิญครับค่ะคุณสุประโชคคุณภกามาศคะวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้มีการประชุมจับตาเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนระลอกที่3นะคะโดยก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศแจ้งเตือนไปแล้ว65จังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครให้เตรียมพร้อมรับมือในวันพรุ่งนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่4เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนที่จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่5ถึง7เมษายนซึ่งกินเวลานานกว่า2ระลอกที่ผ่านมาค่ะในพื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศรวม65จังหวัดโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่ากับมีลูกเห็บตกแล้วก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่เนื่องจากความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนช่วง5ถึง7เมษายนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครแต่สิ่งที่กรมอุตุมีความกังวลค่ะเนื่องจากพบว่าขณะนี้มีคลื่นลมตะวันตกที่พัดเข้ามาจากทางอินเดียแล้วก็ผ่านเมียนมากำลังเคลื่อนปกคลุมทางภาคเหนือแล้วก็จะมาปะทะกับสภาพอากาศร้อนของไทยซึ่งนี่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนแล้วก็มีปริมาณฝนมากกว่าปกติในวันที่5-6เมษายนก่อนที่ทั้งหมดนะคะจะเคลื่อนลงไปยังภาคกลางลงสู่ภาคใต้ในวันที่7ต่อเนื่องวันที่8ซึ่งล่าสุดทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ฝั่งเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนระลอกที่3ตลอด24ชั่วโมงฟังเสียงของอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะการแจ้งเตือนไปในผู้รับผิดชอบก่อนนะครับซึ่งก็หมายถึงกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันฝ่ายพลเรือนนะครับแล้วก็แจ้งให้สถานีเราใจทุกจังหวัดแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่งเพื่อให้เตรียมรับมือนะครับส่วนการแจ้งเตือนนี่เราก็จะมากขึ้นนะครับเป็นลักษณะประกาศเตือนแล้วก็มีการ เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับมีการส่งผลการรายงานไปยังหน่วยงานที่ประสานอย่างต่อเนื่องตลอด24ชั่วโมงครับเพราะเรื่องฤดูร้อนประเทศไทยก็อุณหภูมิก็พุ่งขึ้นไปที่37-38 องศา 39 องศาเลยนะครับฉะนั้นเมื่อมีอากาศเย็นมาปะทะในช่วงแรกนี่จะทำให้เกิดลักษณะฤดูร้อนบ่อยนะครับซึ่งระลอกนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับซึ่งเราคาดว่าในช่วงประมาณสงกรานต์อาจจะมีอีกรอบหนึ่งขณะที่ข้อมูลจากนักอุตุนิยมวิทยาระบุค่ะว่าการวิเคราะห์และก็พยากรณ์อากาศจะต้องเทียบกับข้อมูลสภาพอากาศในรอบ5ปีแล้วก็10ปีเนื่องจากสภาพอากาศทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นแม้ว่าไทยจะเจอกับพายุฤดูร้อนบ่อยครั้งแต่สถิติก็พบว่ามีความถี่น้อยลงแต่ความรุนแรงนั้นมากขึ้นค่ะซึ่งพายุฤดูร้อนนะคะสามารถที่จะสังเกตได้ไม่ยากเพราะก่อนที่พายุจะมานั้นสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวล่วงหน้าประมาณ2วันก่อนจะเกิดพายุจะมีลมกระโชกแรงประชาชนควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งลักษณะนี้จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำป่าไหลหลากแต่ละครั้งที่เกิดพายุฤดูร้อนนะคะจะใช้เวลาไม่เกิน2ชั่วโมงพายุก็จะพัดผ่านไปแต่จะสร้างความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่ที่เกิดพายุซึ่งครั้งนี้ค่ะอาจจะต้องเฝ้าระวังในพื้นที่เขตป่าเพราะหากมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่50มิลลิเมตรขึ้นไปอาจจะต้องระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากค่ะคุณสุประโชคคุณภกามาศค่ะแม้ว่าวันที่7นะคะพายุฤดูร้อนจะพัดผ่านไปจะมีข่าวดีก็คือเรื่องของสภาพอากาศอุณหภูมิค่ะจะลดลงประมาณ6องศาแต่จะอยู่อย่างนี้เพียง 1-2 วันเท่านั้นแต่สิ่งที่จะต้องจับตาต่อไปในช่วง13 14 15เมษายนทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์ว่าอาจมีพายุฤดูร้อนระลอกใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ